เหมาถมสระ30,000จ้านี่ค่ะพบกับวันเสาร์ที่28นะคะมกราคมนะคะวันนี้นะคะยุทธนารถขุดนะคะก็มาทำงานที่บ้านตับเต่าน้องบ้านตับเต่านะคะใกล้ๆอำเภอปะปากเป็นอำเภอปะปากเลยเนาะวันนี้ก็จะมาถมที่นะคะจะเป็นการถมสระนะคะนี่นะคะก็เป็นรถดำของเรานะคะ2 คันแล้วก็จะไปเอาอีกคันค่ะรถนี้น่าจะเสียนะคะถมสระตัวนี้นะคะเราจะต้องอะไรเนาะเข้าเรื่อยๆนะคะมันก็จะเป็นรถอีกคันนึงที่มันน่าจะเสียนะคะนี่ก็ได้โทรศัพท์มานี่ค่ะมันก็มีการวิ่งรถคันเดียวนะคะเผื่อน้องจะมาเล่นน้ำนะคะรถยากนะคะก็จะเป็นการเหมารถคันนั้นไม่ได้เสียนี่รถคันเดียวนี่น่าจะรถเสียซื้อใหม่น้องอ่อนแอนิดนึงก็จะได้งานจากรถคันนั้นนะคะอันนี้เป็นลักษณะงานค่ะจะเป็นการเห็นดินเนาะน้ำเห็นในสระนะคะจ้างเราได้นะคะยุทธนารถขุดค่ะ0956588289นะคะเต็มใจบริการค่ะช่วงนี้ก็ไปหมดนะคะสามารถโทรมาได้เลยนะคะยุทธนารถขุดมีรถดัมรถไถรถอะไรแบบครบวงจรเลยนะคะสามารถจ้างได้เลยแล้วก็เราก็มีทีมงานที่จะมาทำงานช่วยนะคะอยากได้400-500รถอยากได้ดินลูกรังสวยๆก็บอกเราได้นะคะจะมีสต็อกดินลูกรังอยู่ที่โนนหังนะคะสวยมากแต่ช่วงนี้มีงานก็จะไม่ได้เข้านะคะแต่หน้าฝนนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการน้ำก็จะมาลอกน้ำมาใส่มาใส่นะคะนี่ค่ะพื้นที่บ้านตับเต่าค่ะตำบลปะปากค่ะอันนั้นเราสามารถเราได้นะคะสามารถจ้างเราได้นะคะโอ้สุดว่าจะรถ2 คันนี้น่าจะเรียบร้อยนะคะแต่พอมาหน้างานจริงๆมันไม่ได้นะคะมันไฟมันขาดไฟไม่เข้านะคะราคานี้ก็ซ่อมได้นะคะก็วิ่งได้แรงนะคะก็ไม่ไปเอาอีกคัน